สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะเช้าวันนี้นะคะไปกันที่วัดเขาสุวรรณคีรีสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยราวต้นพุทธศตวรรษที่20สามารถมองเห็นยอดเจดีย์ที่สูงเด่นเป็นสง่ากลางเมืองศรีสัชนาลัยเจดีย์ประธานทรงระฆังถือเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจค่ะถือเป็นตำแหน่งสูงสุดของเมืองศรีสัชนาลัยเปรียบเสมือนเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสะท้อนคติพุทธปรัชญาเรื่องศีลสมาธิปัญญาติดตามได้จากมรดกโลกทางวัฒนธรรมในบริบทพระพุทธศาสนาค่ะเขาสุวรรณคีรีสามารถมองเห็นยอดเจดีย์ที่สูงเด่นเป็นสง่ากลางเมืองศรีสัชนาลัยสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยราวต้นพุทธศตวรรษที่20ถือเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงสุดของเมืองตั้งอยู่บนยอดเขาลูกเดียวกับวัดเขาพนมเพลิงเจดีย์ประธานทรงระฆังถือเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจสวดทรงสัดส่วนสวยงามสูงใหญ่ก่อด้วยศิลาแรงแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยอย่างชัดเจนที่การฉัดมีประติมากรรมรูปพระลีลานูนต่ำถัดขึ้นไปเป็นปล้องฉนัยและปรียอดส่วนบริเวณฐานเขียงยังสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของอุทยานได้ฐานเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่ทำสูงขึ้นไปถึง5ชั้นมีความสมบูรณ์ค่อนข้างมากโดยชั้นที่1ถึง3สามารถเดินประทักษิณโดยรอบฐานได้เนื่องจากมีบันไดเชื่อมฐานแต่ละชั้นส่วนชั้นที่4มีการทำซุ้มพระพุทธรูปประดับทั้ง4ด้านงดงามตายิ่งนักด้านหน้าเจดีย์มีบันไดทางขึ้นสู่วิหารมีอ่างล้างเท้าก่อด้วยศิลาแรงภายในวิหารปัจจุบันเหลือเพียงส่วนเสาและฐานหรือฐานชุกชีสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปประธานด้านข้างมีอัสนะสงฆ์ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ด้านหลังของเจดีย์ประธานปรากฏเจดีย์รายทรงกลมเช่นเดียวกับเจดีย์ประธานแต่มีขนาดเล็กกว่าก่อด้วยศิลาแรงส่วนด้านหน้ามีมณฑปขนาดเล็กตั้งอยู่บนฐานศิลาแรงมีรั้วเตี้ยๆทำเป็นช่องปรุที่ล้อมรอบมณฑปราวบันไดมณฑปทำเป็นรูปปูนปั้นม้วนเข้าเป็นวงกลมส่วนซุ้มประตูมีลักษณะแบบเก๋งจีนซึ่งมีประติมากรรมปูนปั้นรูปยักษ์และสิงห์อยู่ด้านหน้าสวยงามมากนอกจากนี้พื้นที่ด้านข้างของเจดีย์ซึ่งอยู่ภายนอกกำแพงแก้วยังพบซากวิหารขนาดเล็กก่อด้วยศิลาแรงที่ปรากฏฐานชุกชีและอาสนะสงฆ์เพื่อใช้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาด้วยวัดเขาสุวรรณคีรีเป็นวัดในพระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยตั้งอยู่บนยอดเขากลางเมืองถือเป็นตำแหน่งสูงสุดของเมืองศรีสัชนาลัยเปรียบเสมือนเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสะท้อนคติพุทธปรัชญาเรื่องศีลสมาธิปัญญาอันเป็นวิธีปฏิบัติให้เข้าถึงเป้าหมายอันสูงสุดทางพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน